พิธีในสมัยก่อนที่คนโบราณเขาทำกันเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะอย่างที่บอกไปวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องพิธีโบราณในสมัยก่อนเพราะว่าอย่างกัสเนี่ยตอนที่กัสอ่านนิยายกัสจะแบบสมัยก่อนมันมีพิธีนี้ด้วยหรออย่างแบบเด็กแรกเกิดเขาก็จะมีพิธีนึงหรือแบบคือทุกๆอย่างมันมีพิธีหมดเลยแต่ว่าพอผ่านยุคผ่านสมัยมาปัจจุบันเนี่ยพิธีที่กัสรู้จักนะเอาเด็กสมัยใหม่อย่างกัสรู้จักก็จะมีรู้จักแค่แบบพิธีขึ้นบ้านใหม่อะไรอีกหมดแล้วก็พิธีรดน้ำศพทั้งสองอย่างจบแล้วเกิดแล้วจบเลยใบสีมีด้วยเหรอเด็กสมัยนี้ก็ไม่รู้จักใบสีแล้วมีนี่ใบตามมหาลัยไงใบสีไหว้ครูโนแต่ใบสีไหว้ครูซึ่งในความเป็นจริงใบสีไม่ได้ทำแค่ไหว้ครูอย่างเดียวนะต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเรามีพิธีเยอะมากพิธีแต่ต้องดูว่าเอาพิธีของคนธรรมดานะของคนธรรมดาเนี่ยถ้าเอาของแถบเขตเราไม่เรียกว่าคนไทยแล้วกันเพราะว่าในสมัยก่อนมันยังไม่ใช่คนไทยก็ต้องบอกว่ามีพิธีโกนจุกคำว่าโกนจุกก็คือเปลี่ยนจากเด็กให้เติบโตก็คือเขาจะตัดจุกเด็กเคยเห็นใช่ปะเขาจะมีจุกใช่แล้วเขาจะตัดจุกเด็กออกเพื่อให้เด็กคนนั้นได้โตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งตรงจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ประหลาดเพราะมันก็จะตรงกับในยุโรปหรือว่าในจีนก็สวมกวานใช่ไหมของคนจีนก็เหมือนกันปักปิ่นกับสวมกวานก็คืออันเดียวกันแต่ของจีนเนี่ยไม่ให้ตัดผมใช่ในขณะที่ของเอเชียเราเนี่ยให้ตัดผมทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขมรตอนที่เขมรพยายามเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้คือประวัติของอาคมแล้วนะซึ่งมนุษย์คนปกติอาจจะไม่รู้คนจีนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้ากับธรรมชาติแต่ในขณะที่คนเขมรมีความรู้สึกว่าถ้าให้คนมีพลังเยอะก็จะคุมยากเขาก็เลยให้ตัดผมทิ้งเพื่อให้ไม่มีพลังของธรรมชาติแล้วเจ้าเท่านั้นที่จะไว้ผมยาวได้ใช่เพราะว่ากษัตริย์ผมยาวทีนี้อียิปต์ก็เหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆมันก็คือวิธีการคุมคนนั่นแหละเราดูหนังจีนเขาก็จะบอกว่าทำลายไอ้จุดตันเถียนจริงๆก็คือไตมันก็คือจุดไตของมนุษย์นั่นแหละเพียงแต่ว่าร่างกายไม่แข็งแรงใช่แต่ทีนี้ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในความเป็นจริงแล้วผมเป็นอีกอันนึงที่เขาถือว่าเอาไว้สื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือคนที่เรียนอาคมส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่าพวกพราหมณ์หรือพวกอะไรก็จะไว้ผมยาวใช่นะอันนี้ก็คือนี่คืออันนึงของความเชื่ออีกอันนึงทีนี้เราต้องยอมรับว่าคนไทยเราเป็นพวกมิกซ์มากๆรวมหมดจริงๆแล้วขึ้นบ้านใหม่ก็เป็นของพราหมณ์นะคะโกนจุกก็เป็นของพราหมณ์นะคะแล้วก็พิธีอีกหลายๆอันนะคะที่เราจำเป็นต้องมีแล้วเราก็หลงลืมมันไปเช่นวิธีวางเลิกเสาเอกซึ่งก็อย่างที่กัสบอกปัจจุบันว่าปัจจุบันนี้เราซื้อบ้านสำเร็จคือไม่มีใครวางเสาเอกแล้วน้อยมากที่คนแบบซื้อที่แล้ววางเสาเอกน้อยมากๆแล้วก็มีพิธีอายุอันนี้ไม่เคยได้ยินโตเป็นผู้ใหญ่ฝรั่งยังทำอยู่แต่ว่าพวกเรายังไม่ทำ21ก็คือปีที่21เนี่ยคือถือว่าเป็นปีที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้วซึ่งไอปี21เนี่ยต้องบอกว่ามีแต่ของฝรั่งแล้วต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะมีช่วงประมาณสัก 200-300 ปีที่ผ่านมาเองก่อนหน้านั้นก็ทำแบบเดียวกับทางจีนคือ15เขาถึงได้พูดบอกว่าเพิ่งจะมาเปลี่ยนเองนะที่บอกว่าปีที่สำคัญของมนุษย์คือปีที่อายุ25ใช่เบญจเพสซึ่งจริงๆพี่อ๋อจะบอกว่าถ้าเราเอาความเชื่อของโบราณเบญจเพสเนี่ยตายหาเยอะเลยนะตอนสมัยนั้นใช่เพราะเขาให้เริ่มชีวิตอายุ15-18ก็มีลูกไม่รู้กี่คนแล้วใช่ไหมดังนั้น25เนี่ยบางคนตายแล้วเพราะอะไรเพราะมันอยู่ในช่วงสงครามไงคนสมัยก่อนนี่ถ้าอายุ30ก็คือยืนยาวแล้วอายุยืนยาวมากอายุ30เนี่ย35เป็นย่าอะไรนะเป็นย่าซึ่งถึงได้บอกว่าจริงๆมันมีพิธีเยอะแล้วมันก็มีพิธีหลายอย่างเช่นตอนช่วงปีใหม่
จริงๆของคนไทยเราอ่ะมีช่วงสงกรานต์ใช่ไหม ใช่ พิธีหนึ่งที่เรารู้ก็คือรดน้ำดำหัวแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเราเอาแบบโบราณจริงๆตั้งแต่สมัยกรีกหรือเมโสโปเตเมียเขาจะมีประเพณีของการปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้น prediction ทำนาย เขาจะมี prediction เขาก็จะมีการเข้าไปเที่ยววัวมาแล้วก็มากินหญ้ากินอะไรไม่ใช่อันนั้นมันแลกนาขวัญอันนั้นเป็นของพราหมณ์มีของไทยที่เขาจะทำนายพระโคพระนั่นแหละแลกนาขวัญแต่ว่าปัญหามันคือมันเป็นเจ้าทำไงม้ากำลังพูดถึงพิธีของคนธรรมดาคือโดยปกติก็จะเห็นว่าเวลาไปไหว้พระกับม้าจะมีเสียงทายใช่ซึ่งในความเป็นจริงพิธีเสียงทายเนี้ยเป็นพิธีของคนธรรมดาซึ่งเมื่อหลายพันปีก่อนทำตลอดทุกปีแต่คนปัจจุบันเนี้ยไม่รู้วิธีแล้วก็ไม่รู้ความหมายด้วยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไปเพื่ออะไรอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งทีนี้ก็ย้อนกลับมาพิธีที่กัดพูดเมื่อกี้ก็คือพิธีที่ใกล้เคียงกับเราที่สุดและยังคงหลงเหลืออยู่ในยุคปัจจุบันที่ยังทำกันอยู่เรื่อยๆก็คือขึ้นบ้านใหม่ใช่สมัยตอนรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเชื่อว่าทำน่าจะทันพ่อแม่พูดเช่นขึ้นบ้านใหม่ก็จะต้องมีพระเชิญพระมาสวดใช่ใช่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอันเนี้ยไม่ถูกต้องถ้าเป็นพุทธต้องบอกว่าเป็นพราหมณ์นะจริงๆแล้วมาก็งงว่าทำไมพราหมณ์ถึงมีเรื่องแบบนี้จริงๆก็คือให้พราหมณ์มาเขาก็จะมีให้มาต้องบอกว่าจริงๆการตั้งศาลพระภูมิที่ใครๆพูดว่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่แล้วตั้งศาลพระภูมิด้วยจริงๆแล้วมันเพิ่งมามี100 ปีนี้เองนะก็เหมือนที่เราอ่านจริงๆศาลพระภูมิเกิดขึ้นครั้งแรกแถวยุโรปนะมันเกิดจากการที่มีคนตายแล้วเขาระลึกถึงแต่พอมาอยู่บ้านเราไงมันกลายมาเป็นพระภูมิเจ้าที่ก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ไปปนกับของจีนเนี่ยถ้ากัจจำได้ว่าพอไปจีนเนี่ยกัจจะเห็นไม่ใช่กัจจะเห็นเลยว่าเขาจะมีไม่ญี่ปุ่นกับจีนจะมีเหมือนกันคือเป็นตากายายเล็กๆศาลตายายศาลตายายเล็กๆอยู่หน้าบ้านก็จะมีอะไรนะเทพปกปักอะไรซึ่งจริงๆต้องอยู่หน้าบ้านนอกบ้านด้วยนะนอกบ้านนอกเหนือจากต้องนอกบ้านแล้วที่สำคัญไม่ใช่ที่พื้นเหมือนตีจูเอียะแต่ต้องสูงขึ้นจากพื้นเขาจะทำเป็นโดมเล็กๆเหมือนของญี่ปุ่นก็จะมีเห็นป้าที่เป็นผ้าหินอะไรอย่างเงี้ยโดยปกติเขาก็จะทำเป็นเจดีเล็กไม่ใช่เจดีอะไรเขาเรียกอะไรเหมือนกับเป็นโบสถ์เล็กๆไม่ใช่เล็กๆแต่มันเล็กมากสถาปัตยกรรมของเขาดีกว่าเราก็ต้องพูดอย่างนี้ทีนี้พอคนไทยเราเอามาอย่างที่ม้าบอกคือมั่วไปหมดเลยคือเอาทั้งพราหมณ์เอาทั้งอะไรมาถ้าเราบอกว่าเราเป็นพุทธไม่มีเลยใช่ไม่มีเลยต้องพูดว่าไม่มีเลยสิ่งเดียวที่ขึ้นบ้านใหม่เอาจากที่ม้าต้องพูดว่าม้าก็ไม่ทำเหมือนคนอื่นนะเพราะม้าทำพิธีแบบเมื่อหลายพันปีที่แล้วก็คือคนโบราณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาแต่งงานยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่ามีใครสักคนแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ของการของคำพูดว่าขึ้นบ้านใหม่ของคนโบราณคือคนแต่งงานเข้าใจยังคือสมมุติว่าเรามีหมู่บ้าน1 หมู่บ้านใช่ไหมแล้วกัดกำนนแพลนว่าจะแต่งงานคนทั้งหมู่บ้านก็จะมาช่วยกันสร้างบ้านให้เพราะสมัยก่อนหมู่บ้านมันเล็กเนี่ยมันรู้จักกันหมดเขาก็จะไปตัดไม้แล้วเขามาช่วยกันสร้างบ้านตอนที่จะสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะมีพิธีซึ่งคนทั้งหมู่บ้านจะต้องมาช่วยกันทำพิธีอันนี้คือพิธีขึ้นเสาเอกซึ่งในการทำเสาเอกต้องใส่อะไรลงไปบ้างเขาก็ถือว่าเป็นสิริมงคลของเจ้าคู่บ่าวสาวก็จะใส่พวกดอกไม้7 สีทำไมต้องมี7 สีเพื่อให้ครบธาตุทุกธาตุทุกวันเลยเสร็จแล้วเขาก็จะใส่สิ่งที่คิดว่ามีค่าที่พ่อแม่อยากให้ปกปักรักษาลูกต้องเป็นของมีค่านะแล้วเขาก็จะฝังไว้ตรงกลางใจกลางบ้านแล้วการสร้างบ้านในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเอาให้ถูกฮวงจุ้ยบนหลังคาบ้านต้องเปิดได้เพราะเขาจะเปิดให้น้ำสาดเข้ามาในบ้านทุก3 ปีเพื่อที่จะล้างห่วงจุ้ยอันนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ปัจจุบันไม่มีหลังบ้านต้องหลังคาบ้านต้องให้มิดชิดให้ไม่ให้น้ำเพราะน้ำไม่เข้าไม่ได้จริงๆถ้าเราไปดูในวังบางสถาปัตยกรรมยังมีอยู่ที่เปิดแล้วให้น้ำไหลลงคือเขาต้องให้ไหลลงเนี่ยจากชั้นจากชั้นบนสุดจนถึงชั้นล่างถึงพื้นคือเหมือนกับให้ล้างสิ่งอัปมงคล3 ปีมีครั้งหนึ่งอันนี้คือต้องมีนั่นคือเหตุผลที่ทำไมฝรั่งเองก็มีเตาผิงเตาไฟเพื่อให้น้ำลงด้วยเหมือนกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ทั่วโลกมีประเพณีพวกนี้เหมือนกันปัญหาคือพอมันถูกสืบทอดมาหรือเล่ากันมาเนี่ยมันถูกเปลี่ยนหรือมันมาไม่ครบ ทีนี้พอผู้หญิงกับผู้ชายคนทั้งหมู่บ้านยินดีกับคู่นี้ที่จะแต่งงานแล้วเขาจะมีวันแต่งงานตอนแต่งงานเนี่ยก็คือเอาสินสอดอะไรที่พวกหนูบอกว่าจริงๆแล้วอย่างที่นนท์เคยพูดก็คืออีขั้วใช่ปะผู้หญิงผู้ชายต้องเท่ากันในสมัยก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันต้องอยู่ที่ว่ายุคไหนยุคแรกๆของการเกิดโลกอ่ะผู้หญิงเป็นใหญ่ใช่หลังจากนั้นผู้ชายเป็นใหญ่ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเอาดูของยุคไหนทีนี้ถามว่าเวลาแต่งงานเขาก็จะมีแบบว่าเอาเป็นว่าผู้หญิงกับผู้ชายต้องเสมอกันว่างั้นเถอะถ้าสมมุติว่าพ่อแม่ฝ่ายชายให้เยอะฝ่ายหญิงก็จะให้เยอะแต่ถ้าเกิดตอนหลังๆมันมาเปลี่ยนเพราะว่าบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนกว่าใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนกว่านะคะทีนี้เวลาเข้าบ้านใหม่เขาจะทำอะไรบ้างเขาก็เลยด้วยความที่พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนกว่าไม่เอาแล้วเพราะทุกอย่างมันคือภาพมายามันคือคนรอบๆสมบัติเนี่ยมันคือสิ่งที่คนสองคนไปสร้างได้เขาก็เลยพูดว่าสิ่งที่จำเป็นต้องเอาเข้าจริงๆคืออะไรมนุษย์เราอะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปัจจัย4ก็มีค่าดังนั้นเนี่ยเวลาเขาให้เอาเข้าบ้านเขาทำอะไรก็คือเอาสิ่งที่เป็นสิ่งมงคลของคู่บ่าวสาวไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรไม่สนใจทั้งสิ้นเขาให้ทำแบบเดียวกันก็คือผู้ชายขนเงินเข้าบ้านหรือขนสิ่งของมีค่าเข้าบ้านแต่เขาจะให้ผู้หญิงอ่ะขนอาหารการกินเตรียมความอุดมสมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเวลาเข้าบ้านใหม่เขาจึงให้ฝ่ายชายเป็นผู้เอาทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของมีค่าในยุคแต่ละยุคเข้าบ้านส่วนผู้หญิงอ่ะเขาก็จะให้มีข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์ทำครัวผ้าเพ้อเย็บปักถักร้อยใช่แค่นั้นเลยเขาเอาแค่นั้นแล้วเขาก็จะแบ่งทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็เอาไปเก็บไว้เป็นขวัญถุงเช่นมีข้าวสารมีทองมีอะไรแล้วก็เก็บเป็นขวัญถุงไว้บนหัวเตียงหรือไว้ที่ใดเป็นเวลา7 วันเพื่อให้ดาวทุกดาวมันทำงานแค่นั้นเองนะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากทำแบบโบราณใช่ไหมคะวิธีที่เขาให้ทำเนี่ยก็คือโดยปกติพื้นฐานถ้าเป็นสมัยหลายพันปีก่อนนะคะเขาอะจะฝังดีหมูไว้4 มุมใช่ไหมเพื่อไว้ป้องกันใช่ป่ะแล้วก็จะฝังสิ่งที่เป็นตัวปกปักรักษาซึ่งแล้วแต่ว่าความเชื่อของใครอันนี้ก็คือ4 มุมแต่โดยพื้นฐานวันที่เข้าไปในบ้านหลังใหม่คู่บ่าวสาวอย่างเนี้ยเดี๋ยวพอกัดกระนนสร้างบ้านเสร็จกัดกระนนก็ต้องทำอันนี้เหมือนกันเพราะม้าเป็นคนที่ชอบทำโบราณก็คือไปถึง4 มุมบ้านคู่บ่าวสาวก็จะต้องไปไหว้4 มุมบ้านปกติคนส่วนใหญ่จะเชื่อกันว่าเสาบ้านหลักใช่ปะเสาเอกใช่ปะแต่ในความเป็นจริงถ้าเป็นเมื่อหลาย 4-5,000 ปีที่แล้วเขาจะไม่ได้ไหว้เสาเอกเขาจะไหว้4 มุมบ้านที่เป็นเหมือนกับริมสุดของแต่ละบ้านเพราะในยุคหนึ่งมนุษย์เข้าบ้านทางหลังคาเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะมนุษย์เข้าบ้านทางหลังคาเพราะสัตว์ร้ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่เนาะก็เข้าบ้านทางหลังคาตรงข้างล่างเนี้ยป้องกันอะไรก็เข้าไม่ได้คือมันต้องอยู่รอดมันต้องแบบอย่ามองภาพนี้เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้สบายอย่างนี้ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้คู่บ่าวสาวไปไหว้4 มุมบ้านแล้วก็อัญเชิญเทพมาอยู่ทั้ง4 มุมเพื่อปกปักรักษาบ้านอะไรประมาณนี้แล้วก็พอได้เวลาก็คือเลิกที่ดีก็จะให้คู่บ่าวสาวเดินก้าวข้ามประตูบ้านเข้าบ้านในเวลาที่ดีพร้อมทั้งของและสิ่งของที่จำเป็นถ้าเป็นฝรั่งเขาจะมีใบอะไรใบมะกอกอยู่ข้างบนเพื่อให้จะโชคดีเพราะว่าเขาเชื่อว่าเทพชอบกลิ่นมะกอกใบอาทินาเทพชอบกลิ่นมะกอกจริงๆของบ้านเราก็มีนะที่ยันตีบอกนะไอใบที่ใบอะไรมะตูมใบมะตูมใช่ไหมก็คือจริงๆเราก็มีทุกอย่างเหมือนเมืองนอกนั่นแหละความเชื่อเพราะความเชื่อมันเบสมาจากกลุ่มมนุษย์ที่เกิดขึ้นคนแรกใช่แล้วมันก็แตกสายมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะเชื่อใครเราได้รับอิทธิพลจากฝั่งไหนมากกว่ากันใช่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ในวันที่เข้าบ้านใหม่ต้องซื้อชุด
ชุดใหม่แล้วก็ของใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเตรียมให้เหมือนกับเป็นสิริมงคลว่าจะเริ่มต้นชีวิตด้วยกันแล้วนะสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆก็จะเข้ามาอะไรอย่างนี้นี่คือความคิดเขาโหวันนี้ก็ได้ความรู้เต็มเลยนะคะก็หวังว่านั่งฟังกันด้วยเพราะแถวนี้ไม่มีใครรู้เรื่องเลยใช่ก็แบบเพิ่งรู้เหมือนกันเรื่องพวกนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยากรู้เรื่องพิธีอะไรหรือแบบคือต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ต่างกันบางคนอาจจะมีพิธีที่แบบอะไรพื้นบ้านหรือว่าแบบประจำจังหวัดประจำเมืองนะคะก็เอามาแชร์ให้พวกเราฟังก็ได้ว่าตัวเองที่บ้านตัวเองมีพิธีอะไรนะเพราะว่าน่าสนใจบ้างพอมนุษย์มันเติบโตค่ะมันก็จะมีศาสนามีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อพี่อ๋อเอาแค่ความต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ตอนเกิดมนุษย์ครั้งแรกทำอะไรไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ